วันนี้ครับผมมีคีย์บอร์ดจาก M-Shot มาแนะนำครับ M-Shot เป็นแบรนด์จีนแบรนด์หนึ่งที่ผมรีวิวมาหลายอย่างมากเมาส์ของ M-Shot เนี่ยผมรีวิวมาหลายตัวมากตอนนี้มาถึงคีย์บอร์ดแล้วก็เพื่อนๆลองดูหน้าตาผมพูดตรงๆเลยนะมันเป็นคีย์บอร์ดที่ไม่หล่ออ่ะเป็นคีย์บอร์ดที่หน้าตาธรรมดามากแต่สเปคข้างในครับผมกล้ายืนยันเลยว่าเป็นหนึ่งในคีย์บอร์ดที่มีเรื่องของการส่งสัญญาณที่ไวมากๆนะครับประมาณ 0.1 มิลลิเซกถือว่าไวมากๆนะครับแล้วก็ค่าสแกนเรทอยู่ที่หลักแสนครับ 128,000 ครับทั้งที่ตัวอื่นๆนะเขาจะอยู่ที่ประมาณ 32,000 หรือว่า 64,000 แต่ตัวนี้อยู่ที่หลักแสนนะครับโพลิเรทสูงสุดที่ 8,000 นะครับแล้วก็ใช้สวิตช์ระดับเกมมิ่งเกรดนะครับที่มีความนิ่งแล้วก็มีความเสถียรมากๆครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่อยากแนะนำครับสำหรับสายเล่นเกมครับอยากให้ดูคลิปนี้ก่อนครับขอเชิญพบกับรีวิว M-Shot S68 ครับก็ตอนนี้ครับบิ๊กเพนกวินเขานำเข้าคีย์บอร์ดจาก M-Shot มาแล้วนะครับเป็นหนึ่งตัวที่โหดมากๆนะครับอย่างที่บอกไปสเปคอะไรต่างๆเขาโหดมากๆนะครับแล้วก็มีสวิตช์ที่ตอนนี้ครับบิ๊กเพนกวินนำเข้ามาจะมี3สวิตช์ให้เลือกนะครับก็ไล่ไปตามราคานะครับตัวแพงสุดก็จะเป็นสวิตช์ระดับท็อปเลยของ TTC Uranus Standard นะครับก็เดี๋ยวผมจะเล่าแล้วกันว่าสวิตช์แต่ละตัวมีความสามารถยังไงส่วนราคาครับจะว่ามันเป็นบัดเจ็ตคีย์บอร์ดไหมก็ประมาณ 2,000 กว่าก็ถือว่ามีราคาเหมือนกันแต่ก็คุณภาพที่อยู่ข้างในครับบอกเลยโคตรแน่นนะครับโคตรดีครับสำหรับสายเล่นเกมครับอยากจะให้ดูคลิปนี้ก่อนมันมีอะไรหลายๆอย่างที่อาจจะทำให้เราเล่นเกมได้ดีมากขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้เราได้เปรียบคู่แข่งนิดๆนะครับแล้วก็เรื่องของ SOCD อะไรต่างๆครับทำได้อยู่แล้วครับในคีย์บอร์ดระบบแม่เหล็กในยุคนี้ครับก็มาดูของในกล่องกันเลยดีกว่าหน้าตาตัวกล่องครับมาแบบดุดันเลยนะครับดำตัดกับม่วงครับคำว่า S68 ตัวใหญ่เลยสำหรับของในกล่องครับก็จะมีคีย์บอร์ด1ตัวครับซึ่งเขาจะมีอยู่2สีครับขาวกับดำนะครับแล้วก็ให้สายคล้องมาด้วยครับซึ่งอันนี้ต้องมาประกอบเองนะครับเป็นสไตล์วูติงเลยนะครับสายเคเบิลเป็นสายถักครับหัว A to C ครับแล้วก็พวกของเบสิกนะครับที่ดึงคีย์แคปที่ดึงสวิตช์นะครับแล้วก็สวิตช์สำรองอีก2ตัวนี้เป็นสวิตช์ของ KTech นะครับคู่มือการใช้งานครับแล้วก็เป็นพวกฟังก์ชันคีย์นะครับว่ากดฟังก์ชันบวกกับอะไรเป็นคำสั่งอะไรประมาณนี้ครับเรามาดูหน้าตาตัวคีย์บอร์ดกันครับก็หน้าตาเบสิกเลยนะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะครับสายคล้องตรงนี้เราก็เคยเห็นแล้วใช่ไหมก็ไม่ได้มีความแปลกใหม่สำหรับหน้าตานะครับก็ดูคลีนดีนะสำหรับเวอร์ชันสีขาวตัวนี้คีย์บอร์ดครับเป็นแบบ 65% คีย์ทั้งหมดมี68คีย์นะครับแล้วก็มีเรื่องของเคอร์เซอร์ลูกศรด้วยวัสดุครับตัวคีย์บอร์ดเป็นพลาสติก ABS นะครับเป็นวัสดุเป็นพลาสติกแต่ก็งานประกอบผมรู้สึกว่าดีเลยดูแบบจับดูแล้วแบบไม่ได้รู้สึกกระจอกอ่ะรู้สึกงานประกอบดีมากนะครับแล้วก็แน่นหนาดีข้างหลังนะครับก็เป็นจุดยางนะครับ4จุดแล้วก็ตรงนี้สามารถปรับระดับเพิ่มได้อีก2ระดับนะครับหัวการเชื่อมต่อ Type C ตรงนี้อยู่ทางฝั่งซ้ายของตัวคีย์บอร์ดนะครับก็เวลาเราเอียงคีย์บอร์ดเล่นนะครับมันก็จะไม่ชนกับเวลาเราตวัดเมาส์นะซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับตัวคีย์แคปครับเป็น PBT Double Shot นะครับแล้วก็ไฟไม่รอดนะครับแต่ตัวคีย์แคปรู้สึกมีความหนาครับเพื่อนๆดูความหนามีความหนานะครับทำให้เสียงการพิมพ์มันจะไม่โปร่งนะครับก็รู้สึกเสียงการพิมพ์เพราะนะครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้เสียดายเนาะไฟไม่รอดนะครับสำหรับสาย RGB สิ่งสำคัญของคีย์บอร์ดแมกเนติกครับอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของสวิตช์ครับซึ่งทางร้าน Big Penguin นำเข้ามาเนี่ยเขาจะมีให้เลือกอยู่3สวิตช์นะครับก็คือเป็นเวอร์ชัน Ice Blue นะครับแล้วก็ KTech ตัวที่ผมรีวิวตัวนี้แล้วก็เป็น Uranus Standard นะครับซึ่งเพื่อนๆลองดู KTech ก่อนเป็นสวิตช์ที่หน้าตาดูหล่อดีนะครับก้นทึบนะครับแล้วก็ฐานด้านล่างเป็นสีดำนะครับแสงไม่รอดข้างบนก็เป็นใสๆนะครับแสงรอดซึ่งสวิตช์ทั้ง3ตัวมันจะมีราคาต่างกันนะครับไอบูเนี่ยก็จะถูกสุดนะครับ KTech ก็จะแพงขึ้นมาหน่อยแล้วก็ Uranus Standard ก็จะแพงที่สุดนะครับส่วนสวิตช์ทั้ง3ตัวที่ร้าน Big Penguin มีให้เลือกนะครับก็เริ่มจากตัวถูกสุดก่อนละกัน Ice Blue ตัวนี้นะครับสังเกตว่าค่าการกดนะครับจะอยู่ที่40กรัมนะครับก็ใช้แรงอยู่ที่ประมาณ40กรัมเนาะแล้วก็ตัว KTech ตัวที่ผมรีวิวอยู่นี้นะครับก็อยู่ที่32กรัมนั่นแปลว่า KTech นะครับจะใช้แรงในการกดน้อยกว่า Ice Blueจะใช้แรงมากกว่านะครับแล้วก็ตัว Uranus Standard คือตัวนี้นะครับก็จะใช้แรงกดอยู่ที่32กรัมฟอร์ดนะครับก็สังเกตว่าค่าแรงกดจะมีความเท่ากับตัว KTech นะครับส่วนเรื่องฟีลลิ่งการกดนะครับผมรู้สึกว่า KTech ตัวนี้เป็นสวิตช์ที่มีความ wobble น้อยมากนะครับคือต้องบอกก่อนผมก็ยังไม่เคยลองพวก Ice Blue หรือตัว TTC Standard เนอะแต่เท่าที่ได้ลอง KTech ตัวนี้มาระยะเวลาหนึ่งเลยผมรู้สึกว่า
เป็นสวิตช์ที่มีความบับเบิ้ลน้อยนะครับเอานิ้วแตะๆเอานิ้วโยกๆแล้วรู้สึกว่าเขามีการเคลื่อนตัวน้อยมากนะครับพูดง่ายๆคือเป็นสวิตช์ที่มีความมั่นคงแล้วก็เสถียรซึ่งมันก็จะส่งผลต่อพวกคำสั่งต่างๆเวลาเราตั้งค่า resolution point ต่ำๆหรือพวก rapid trigger อะไรประมาณนี้นะครับก็เรื่องของสวิตช์สำคัญนะครับเพื่อนๆก็ลองเลือกดูแล้วกันว่าชอบตัวไหนนะครับแต่ถ้าถามผมเจ้า KTech ตัวที่ผมใช้งานอยู่นี่ก็ผมพอใจแล้วนะเพลทด้านในครับเขาเป็นอลูมิเนียมเพลทนะครับแล้วก็จะมีโฟมประมาณ2ชั้นก็คือเป็นโฟมโพรอนนะครับแล้วก็จะมีซิลิโคนแพดอยู่ด้านล่างนะครับก็ให้เสียงการพิมพ์ที่สำหรับผมก็รู้สึกว่าโดดเด่นในคีย์บอร์ดราคาประมาณนี้นะครับคีย์บอร์ดบัดเจ็ตราคาประมาณนี้เสียงการพิมพ์ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันไปฟังเสียงที่ผมเทสดูครับสิ่งสำคัญของคีย์บอร์ดแมกเนติกครับคือเรื่องของซอฟต์แวร์ครับนี่เป็นหน้าตาซอฟต์แวร์ของ AS68 ของ M-Shot นะครับสามารถตั้งค่า Web Driver ได้นะครับกดเข้ามาเลยก็จะเจอกับหน้านี้นะครับก็เป็นทรงแบบคลีนเลยนะครับขาวตัดน้ำเงินก็อันนี้จะเป็นเรื่องของ Light Setting นะครับการตั้งค่าโหมดไฟมีหลายโหมดมากเพื่อนๆดูสามารถปรับสปีดปรับความสว่างได้นะครับแต่สำหรับสายเกมอย่างเราก็ปิดไฟไว้ดีกว่าแล้วก็ตัวคีย์แคปมันไม่มีไฟลอดด้วยนะแต่เพื่อนๆก็สามารถหาคีย์แคปมาเปลี่ยนได้นะอันนี้แล้วแต่เมนู Trigger Setting ครับก็เป็นหน้าตาเมนูที่เราคุ้นเคยนะพวกตั้งค่า resolution point ต่างๆนะครับอย่าลืมมา calibrate นะครับให้เลือกสวิตช์ก่อนนะครับอันนี้ผมใช้เป็น KTech ใช่ไหมผมก็เลือกเป็น KTech แล้วก็มา start calibrate นะครับมันจะต้องกด2ครั้งนะครับกดทุกปุ่ม2รอบนะมันถึงจะเสร็จสิ้นการ calibrate นะครับก็อันนี้เป็นการตั้งค่า resolution point นะครับตั้งแต่ 0.1 นะครับถึง 3.4 นะครับก็หลังๆผมไม่ค่อยเซตต่ำแล้วไม่รู้ทำไมแก่แล้วมั้งQuick Trigger ครับหรือว่า Rapid Trigger ครับสามารถเซตได้นะครับต่ำสุดตอนนี้อยู่ที่ 0.02 แต่ถ้าเกิดผมไปกด Berserk Mode คือเหมือนแบบโหมดบ้าคลั่งนะครับถ้าเกิดเราติ๊กเปิดตรงนี้นะครับเราสามารถเซต Rapid Trigger ต่ำสุดได้ที่ 0.01 นะครับก็เพื่อนๆมาลองเปิดดูแล้วกันซึ่งเขาจะเขียนไว้เลยนะครับถ้าเกิดเราจะใช้ Berserk Mode เนี่ยเราควรจะต้องมีสวิตช์ที่มีคุณภาพดีนะครับซึ่งของ KTech หรือว่าของ TDC เนี่ยมันโอเคอยู่แล้วเราสามารถเปิดได้นะครับก็มาลองเปิดดูแล้วกันแล้วก็พวก Dead Zone นะครับสามารถเซตได้นะครับ Continuous Rapid Trigger สามารถเซตได้นะครับ Key Map Macro สามารถเซตได้นะครับ Advanced Key ก็เป็นส่วนสำคัญเลยนะครับพวกค่าล้ำๆต่างๆนะครับตัวนี้ครับเราสามารถตั้งเป็น Rapid Snappy ได้ด้วยนะครับ RS นะครับแต่ผมทดลองใช้แล้วผมรู้สึกว่ามันใช้ยากไปนิดนึงแล้วก็พวก DKN นะครับ1ปุ่มทำงานได้4คำสั่งนะครับ Hold Tab ก็คือกดค้างเป็นอีก1คำสั่งนะครับแล้วก็ Toggle Switch คือการกดค้างนะครับก็สามารถมาเซตได้นะครับ Performance Setting ครับก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญนะครับผมขอไล่ที่ตัวนี้ก่อนแล้วกัน Key Repeat นะครับคือถ้าเกิดเราติ๊กเปิดนะครับมันจะช่วยป้องกันเวลาแบบเรากดคีย์บอร์ดแล้วมันเกิดอาการเบิ้ลมันเหมือนแบบกดคำสั่งรัวๆอะไรประมาณนี้ก็มาติ๊กเปิดตรงนี้นะครับ Berserk Mode ก็อย่างที่บอกไปนะครับมันจะทำให้สามารถเซต Rapid Trigger ได้ที่ 0.01 นะครับตรงนี้นะครับ Adaptive Dynamic Calibrate ยังเป็นเวอร์ชันเบต้าอยู่นะครับน่าจะเป็นเวอร์ชันทดสอบอยู่ถ้าเกิดเราแปลตามเนี่ยคือพูดง่ายๆคือมันจะทำให้คีย์บอร์ดมีความเสถียรนะครับมันอาจจะมีการ Calibrate เองอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับถ้าเกิดเราแปลตามนี้คือคีย์บอร์ดจะมีความเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้เป็นพวก Windows Lock พวกสวิตช์เป็น Mac นะครับซึ่งเอาจริงๆนะครับไอ้พวก performance setting ตรงเนี้ยผมส่งเมลไปถาม M-Shot แล้วนะครับว่าแต่ละตัวมันมีความสามารถยังไงมันมีความแตกต่างยังไงซึ่งทาง M-Shot เขาก็ตอบแล้วนะครับแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมีคลิปทดสอบปล่อยมาเร็วๆนี้นะครับแต่วันที่ผมอัดคลิปนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับก็เอาเป็นว่าผมถาม M-Shot แล้วกันแต่เขายังไม่ตอบนะครับว่าแต่ละข้อมันทำอะไรได้บ้างนะครับมาดูเรื่องของ polling rate นะครับสามารถเซตได้สูงสุดอยู่ที่ 8,000 นะครับแต่เท่าที่ผมได้ลองเล่นนะครับได้ลองทดสอบกับซอฟต์แวร์ข้างนอกนะครับก็1,000 2,000 4,000 เนี่ยมันมีความเสถียรอยู่นะครับตอนนี้ผมเซตที่ 4,000 นะครับ stop test มาดูนี่เห็นไหมครับ polling rate เด้งที่ 4,000 สูงสุด 8,000 เนี่ยผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นที่ผมคนเดียวก็ได้รู้สึกว่ามันมีความไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับนี่ครับเทส 8,000 ของผมนะครับมันจะค่อนข้างมีความวกวนนิดหน่อยอาจจะเป็นที่เครื่องของผมก็ได้นะครับแต่1,000 2,000 4,000 ไม่เจอปัญหาอะไรนะครับ 8,000 เอาจริงๆผมก็เชื่อว่ามันส่ง polling rate ที่ 8,000 แหละเพียงแต่ว่าเราอาจจะทดสอบออกมาเป็นภาพไม่ได้นะครับ
เอาจริงๆนะครับตามสเปคคีย์บอร์ดตัวเนี้ยมันเป็นคีย์บอร์ดสาย performance จ๋าๆเลยเพราะว่าสเปคอะไรต่างๆโหดมากสแกนเรทอยู่ที่ 128,000 นะครับแล้วก็พิมพ์เรทอยู่ที่ 8,000 นะครับคือถ้าดูจากตัวเลขบนหน้ากระดาษเนี่ยสเปคตัวนี้โคตรโหดเป็นคีย์บอร์ดตัวหนึ่งที่มีค่าสแกนเรทสูงมากและแต่หลักแสนถือว่าโหดมากคือปกติผมจะเห็นแค่ประมาณ 32,000 หรือว่า 60,000 แต่ตัวเนี้ยมันเบิ้ลไปอีกมันเบิ้ลไปเป็น120,000ก็เขาเป็นว่าเราเชื่อตามตัวเลขเขาแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาคงไม่โกหกเราหรอกเนาะแล้วก็สวิตช์ที่ทางBig Penguinนำเข้ามาขายก็มีทั้ง3ตัวเป็น3ตัวที่โหดเหมือนกันนะครับอยู่ที่ราคาอันนี้เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจเองแล้วกัน Ice Blue ถูกสุดนะครับ K-Tech แพงขึ้นมาหน่อยแล้วก็ TTC Uranus Standard ก็แพงที่สุดนะครับแต่ส่วนตัวนะครับผมรู้สึกว่าทั้ง3ตัวอาจจะมีความต่างกันเรื่องของความ wobble มั้งคือยิ่งแพงก็ยิ่งเสถียรยิ่งนิ่งยิ่งมีความ wobble น้อยอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ตัว K-Tech ที่ผมรีวิวนี้ก็รู้สึกพอใจในการใช้งานนะครับการสั่งการอะไรต่างๆก็ทำงานได้ดีนะครับพวก action point หรือว่า repeat trigger ซึ่งผมคิดว่ามันอยู่ที่การตั้งค่าของเราได้แหละถ้าเราไม่ได้ตั้งค่าจน extreme เกินไปไม่ได้ตั้งโหดเกินไปมันก็ไม่มีปัญหาในการใช้งานแน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าเว็บซอฟต์แวร์ของ M-Shot ค่อนข้างเป็นซอฟต์แวร์ที่ดูใช้งานง่ายนะครับแล้วก็มีความเสถียรไม่ได้ไม่ได้หลอนอะไรนะครับdevelop ของ M-Shot ผมรู้สึกว่าค่อนข้างเก่งเหมือนกันอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวที่ผมเจอมาจากหลายๆอย่างนะครับเรื่องของคีย์บอร์ดเรื่องของเมาส์ช่องผมก็เป็นอีกหนึ่งช่องที่รีวิวเมาส์ของ M-Shot เยอะมากๆเลยนะยังไงเพื่อนๆไปไล่ดูแล้วกันนะครับอย่างที่บอกครับคีย์บอร์ดตัวนี้มันเป็นสาย performance จ๋าๆเลยสำหรับคนที่ชอบสีสันชอบไฟ RGB ชอบไฟทะลุคีย์แคปก็อาจจะผิดหวังนิดนึงนะครับแล้วก็หน้าตามันแบบจะว่ามันบ้านๆไหมก็พูดได้นะครับเพราะว่ามันดูธรรมดามากเลยมันไม่ได้มีความล้ำไม่ได้มีความอะไรเลยสายคล้องตรงนี้เราก็เห็นกับคีย์บอร์ดมาหลายตัวแล้วนะครับก็ถือว่าหน้าตาดูธรรมดาดูไม่ได้หล่อแต่ความสามารถโคตรโหดนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจครับสำหรับสาย performance สายเล่นเกมนะครับผมคิดว่าเจ้า M-Shot X08 ตัวนี้น่าซื้อมากๆครับแล้วก็เรื่องของสวิตช์ครับยังไงเพื่อนๆลองพิจารณาดูแล้วกันว่าเพื่อนๆชอบสวิตช์ที่มีแรงกดประมาณไหนชอบแรงกดเยอะหรือว่าชอบสวิตช์เบาๆเงียบๆนิ่งๆก็ลองเลือกดูแล้วกันแต่มันก็ตามราคาเหมือนกันนะครับเหมือนเดิมครับBig Penguinเขานำเข้ามาขายนะครับทั้ง3สวิตช์เลยนะครับแล้วก็มี2สีให้เลือกนะครับขาวกับดำนะครับก็ลองไปช้อปปิ้งดูแล้วกันหรือว่าเพื่อนๆจะไปจับหน้าร้านครับเหมือนเดิมครับโครงการ T59 Westgate นะครับใกล้กับ MRT 3 แยกบางใหญ่นะครับก็หลังๆนี่Big Penguinเขานำเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็มา M-Shot แล้วก็มีอีกหลายแบรนด์เลยเกี่ยวกับพวก magnetic keyboard นะครับยังไงลองเข้าไปดูแล้วกันเพื่อนๆคิดงานกับเจ้า X08 ตัวนี้ครับมาแชร์ให้ผมฟังหน่อยนะครับหรือว่ามีอยากจะแชร์เทคนิคอะไรก็พิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเข้ามาอ่านทุกคนอยู่แล้วนะครับยังไงเจอกันกับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ